สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อเล็กมาโนนะครับเรามาเรียนรู้กันว่าวันนี้ผมสายนาฬิกาบนข้อมือคือ Rolex Oyster Quartz นั้นมีเสน่ห์มีที่มาอย่างไรเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับแน่นอนละครับว่านาฬิกาควอตซ์เนี่ยขึ้นชื่อว่ามันเป็นควอตซ์เนี่ยมันไม่น่าพิสมัยสำหรับคนที่เป็นนักสะสมใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่าในนาฬิกา Rolex Oyster Quartz เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคปี 1970 แล้วนะครับไอ้คำว่า 70 จนถึงก่อนปี 2000 เนี่ย Rolex เนี่ยให้ความสำคัญกับนาฬิการุ่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้นาฬิกา Rolex Oyster Datejust นะครับมันจะมีเอกลักษณ์บุคลิกของมันในแบบนั้นแต่เวลาเราพูดถึงคำว่า Retro นะครับ Rolex Oyster Quartz เนี่ยให้อันนั้นด้วยนะครับเรามาลองเรียนรู้นาฬิกาบนข้อมือของผมแบบนี้เลยนาฬิกาบนข้อมือของผมอันนี้นะครับให้ดูชัดๆนะฮะเราจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างนะครับนาฬิกา Oyster Quartz เนี่ยมันไม่มีขาของตัวเรือนนะครับมันให้ความต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าตัวเรือนของเขานะครับถูกออกแบบเป็นรูปทรงไข่เหมือนนาฬิกาโดยปกติใช่ไหมครับหมายความว่าตรงกลางเนี่ยมันป่องแต่ว่ามันต่อเนื่องกันด้วยตัวเรือนและสายเนี่ยมันเข้าเหลี่ยมกันได้พอดีแบบเรียกว่าตั้งใจให้มันมีความคลาสสิกมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยแต่ว่าจะบอกนะครับว่าสายของ Oyster Quartz เนี่ยมันมีการออกแบบให้ล้อไปกับ Oyster Datejust ในนาฬิกาประเภทออโต้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเราเห็นว่าสายเนี่ยมันมีลักษณะของแถวที่เป็น5แถวนะครับเราเรียกมันว่าสาย Jubilee เช่นกันนะครับเหมือน Oyster Datejust ใช่ไหมฮะแต่มันมีสาย Oyster ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น Rolex Oyster Quartz นะครับควรจะเล่นรหัสอันนี้ในการเล่นนี้คือรหัส17014ทำไมถึงต้องเล่นรุ่นนี้ถ้ามันลงท้ายด้วย14แสดงว่าขอบของเขาเป็นไวโกนั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นตัวเรือนไซส์36มิลเท่ากันกับนาฬิกา Oyster Datejust นะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าแน่นอนแหละถ้ามันเป็นระบบควอตซ์เนี่ยเครื่องของเขาเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะแต่ว่าขอบของเขายังเป็นไวโกอยู่เหมือนเดิมถ้าลงท้ายด้วย14นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลองดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้ก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปประมาณสัก 3-4 ปีนะครับผมยังขายนาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดหาข้อมูลให้ดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ราคาตลาดของโลกเนี่ยมันเป็นอย่างไรตอนนี้ผมเข้าไปดูนาฬิกาบนเว็บไซต์ Chrono 24 นะฮะผมก็จะเสิร์ชคำว่า Rolex Oyster Quartz นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาลองดูคร่าวๆว่าตอนนี้นาฬิกา Oyster Datejust ที่เป็นระบบ Quartz หรือเรียกว่า Oyster Quartz เนี่ยเขามีราคาค่างวดค่าตัวที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันเลยว่านาฬิกาที่เป็น Oyster Quartz โดยมากที่ผมเจอและได้มานะมันจะเป็น2กษัตริย์นะครับลองดูว่า2กษัตริย์ตอนนี้มันมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวแรกที่ขึ้นมาเลยนะครับคือ 150,000 บาทตัวนี้เราลองเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับนาฬิกาของเขาปีประมาณ1985นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆนะครับสำหรับสิ่งที่ผมได้รับมันมาในอดีตแล้วก็ขายมันไปด้วยนะครับคือทั้งตัวสตีลและ2กษัตริย์เนี่ยผมจะขายราคาพอๆกันนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยผมขายประมาณตัวหนึ่ง 70,000 บาทอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปใช่ไหมตอนนี้มันคูณ2เท่าระยะเวลาผ่านไป5ปีก็แสดงว่ามันให้ราคาค่าตัวเนี่ยที่ขึ้นแบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะผมเจออีกเรือนหนึ่งนะครับเป็นรุ่น17000แต่จะบอกว่าไอ้คำว่า17000หรือ17,000เนี่ยมันเป็นตัวที่ขอบไม่ได้เป็นไวโกไงราคาของมัน 135,000 แต่นาฬิกาสำหรับเรือนเนี่ยมันเป็นขอบไวโกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ลองพิจารณานะครับว่าในโลกแห่งการสะสมนะครับของที่มักจะมีราคาที่ขึ้นนะครับคือของที่มันมีอยู่น้อยในท้องตลาดนาฬิกา Rolex Oyster Quartz เนี่ยในยุคหนึ่งน่ะก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากเท่าไหร่หรอกแต่ผมจะบอกว่าอย่างไรก็ตามถ้าขึ้นชื่อคำว่า Rolex นะครับ
อะไรก็ได้นะครับแต่ Rolex Oyster Quartz น่ะถ้ามันเป็น full size ถ้าคุณคิดจะเล่นคุณหาตัวที่เป็นขอบไวท์โกลด์แบบนี้นะครับผมคิดว่าราคาเนี่ยมันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาลองดูนะครับเหตุที่คนไม่เล่นนาฬิกาควอนนะครับนาฬิกาควอนเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ขึ้นชื่อว่ากินตังเรานั่นเองนะครับหมายความว่ามันเสียง่ายนะครับไอ้คำว่าเสียง่ายที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมอาจจะอ้างอิงคำว่าควอตออโตและไขลานเนี่ยที่ให้ระยะเวลาการใช้งานที่ไม่เท่ากันนะครับนาฬิกาควอนเนี่ยผมอาจจะเปรียบเทียบได้ว่ามันจะมีอายุประมาณสัก20 ปีนะแล้วก็นาฬิกาออโตเมติกเนี่ยสัก100 ปีแล้วนาฬิกาไขลานสัก200 ปีนะผมเปรียบเปรยมันว่ามันเป็นแบบนั้นแต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่านาฬิกาเรือนนี้ผ่านมา50 ปีละ40-50 ปีเนี่ยมันยังไม่พังเรามาลองดูวิธีการดูแลนาฬิกา Oyster Quartz นะครับการดูแลนาฬิกาควอตซ์เนี่ยผมจะบอกว่ามันง่ายที่สุดในโลกแล้วนะฮะคือนาฬิกาควอตซ์เนี่ยมันมีความเที่ยงตรงเนี่ย1 ปีเนี่ยคาดเคลื่อนประมาณ1 วินาทีเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละมันเที่ยงตรงที่สุดในโลกแล้วแต่ว่าการดูแลของมันเนี่ยเพียงแค่คุณเปลี่ยนถ่านมันในเวลาที่มันหมดมันเพียงเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาของคุณแบตหมดเนี่ยคุณแค่เปลี่ยนถ่านโดยที่คุณไม่ต้องล้างเครื่องด้วยนะครับผมพูดในฐานะของการเป็นคนที่ทำเซอร์วิสนั่นเองนะครับเห็นอยู่บ่อยมากเลยนะครับสำหรับนาฬิกาที่เปลี่ยนถ่านแล้วต้องล้างเครื่องอันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุที่ทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยมันเสียหรือเครื่องมันชำรุดได้คือว่าแบตเตอรี่หมดแล้วคุณเก็บทิ้งไว้หลายปีนะครับใช้คำว่าหลายปีเนี่ยเกิน2 หรือ 3 ปีนะครับแต่ว่าถ่านของคุณเนี่ยถ้ามันหมดเนี่ยภายในระยะเวลาแค่3 เดือน 6 เดือนหรือปีหนึ่งเนี่ยมันไม่ทำให้นาฬิกาของคุณมันมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่คุณจะเลือกนาฬิกาควอตซ์เนี่ยเพื่อมาใส่สักเรือนหนึ่งถ้ามันเป็นแบรนด์โรเล็กนะครับแน่นอนแหละมันให้ความเที่ยงตรงเนี่ยมากนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่านาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่คุณอยากจะซื้อเพื่อเป็นการสะสมนาฬิกาโรเล็กออยสเตอร์ควอตซ์เนี่ยก็ให้คุณได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้คุณรู้แค่นั้นเองว่านาฬิกาของคุณถ้าเป็นตัวเรือนสแตนเลสขอบมันควรจะเป็นไวท์โกลด์จะมีราคามากกว่าขอบเหล็กนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวเรือนสแตนเลสทุกวันนี้มีความนิยมมากกว่ารุ่น2 กษัตริย์ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเวลาคุณซื้อนาฬิกามือ2นะครับแน่นอนแหละมันไม่มีขายมานานมากแล้วนะครับถ้าหากคุณได้นาฬิกามือ2นะครับให้คุณมองหานาฬิกาที่มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เป็นสายจูบิลี่นะฮะให้คุณลองดูนะครับว่ามันจะตึงแบบนี้หรือเปล่าอันนี้คือความเป็นดั้งเดิมของเขานะครับแต่ว่านาฬิกาที่ถูกผ่านการใช้งานมาประมาณ 40-50 ปีนะครับถ้ามันผ่านการใช้งานมาแบบสมบุกสมบันมากๆเลยเนี่ยคุณสามารถที่จะเช็คพิสูจน์ได้โดยการโยกสายเนี่ยก็ทำมันนั้นได้นะครับสำหรับสายจูบิลี่นั้นยังแข็งแรงไม่เท่าสายออยสเตอร์นะครับแต่ว่าเสน่ห์ของมันนั้นสายจูบิลี่มันมาคู่กับขอบไวท์โกลด์อันนี้คลาสสิกที่สุดละรวมถึงหน้าปัดที่มันมีความเป็นออริจินอลด้วยนะครับโรเล็กนั้นนิยมทำให้บุคลิกของตัวเรือนของเขาเนี่ยมันร่วมสมัยตลอดกาลนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะเรียนรู้ในเบื้องลึกหรือเบื้องต้นก็ได้นะครับที่ผมทำไว้นั้นมีทั้ง2 อย่างเลยนะครับคือการเรียนรู้เรียนรัดโรเล็กเบสิกนะครับในรูปแบบของเรียกว่าเป็นการทำเบสิกแบบเชิงลึกนั่นเองนะครับมีวิธีการเรียนรู้ที่ง่ายมากเลยครับดูวิดีโอรีรันได้ตลอดเวลาตลอดการนั่นเองนะครับทำไว้25 ตอนนะครับถ้าคุณได้เรียนแล้วคุณจะรู้เองว่าการที่คุณเป็นนักสะสมที่ยอดเยี่ยมการที่คุณจะต้องการเป็นคนค้าที่ยอดเยี่ยมนั้นมันเริ่มต้นแล้วจากการที่ได้พบกับผมในคอร์สออนไลน์นะครับแล้วพบกันผมเล็กมโน